นี้นะคะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้ออีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราไม่ทำเค้กค่ะเรามาทำกาโนรานะคะโดยที่ทำจากกระทะค่ะกาโนรานะคะก็ทานคู่กับพวกโยเกิร์ตได้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะและเพื่อลดพุงเรากันค่ะวิธีการไม่ยากเลยนะคะสัดส่วนผสมนะคะจะขึ้นไว้ให้ค่ะอย่างแรกข้าวโอ๊ตค่ะนะคะอย่างที่2ค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะอย่างที่3แคลเบอรี่กับลูกเกดดำนะคะอย่างที่4ค่ะเมล็ดฟักทองอย่างที่5นะคะน้ำผึ้งค่ะอย่างที่6นะคะน้ำมันนะคะมะกอกค่ะอย่างที่7ค่ะเกลือเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะครั้งแรกนะคะให้เพื่อนๆนะคะใส่น้ำผึ้งทั้งหมดนะคะผสมกับน้ำมันค่ะตีให้เข้ากันนะคะเกลือ1 หยิบมือนะคะนิดเดียวพอค่ะอย่าเยอะนะคะคนแล้วพักไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปทำในกระทะกันต่อค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่นะคะข้าวโอ๊ตค่ะกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะคั่วนะคะจนข้าวโอ๊ตเป็นสีเหลืองนะคะคั่วกับไฟอ่อนๆนะคะคั่วนะคะอย่าได้เขาเรียกอะไรนะอย่าได้หยุดมือเลยนะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะจนข้าวโอ๊ตนะคะเหลืองคั่วกันไปเรื่อยๆเนาะทำไม่ยากเลยค่ะตรงนี้นะคะเราจะคั่วกันเรื่อยๆนะคะค่ะพอเราคั่วไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเหลืองนิดๆแล้วนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของฟักทองค่ะแล้วก็คั่วต่อนะคะโดยเราจะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะเห็นไหมข้าวโอ๊ตเริ่มนั่นแล้วนะระวังไหม้นะคะเราต้องคนเรื่อยๆนะคะข้าวโอ๊ตมันจะเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะอย่างนี้ก็คือสุกแล้วนะคะรวมถึงเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะฟักทองก็ใส่เมล็ดฟักทองไปนิดนึงนะคะอันนี้เริ่มได้แล้วทีนี้นะคะเราก็จะใส่ในส่วนของแคลเบอรี่นะคะและลูกเกดดำคนไปประมาณ 2-3 นาทีนะคะเสร็จนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของที่พักไว้นะคะที่เราทำพักไว้นะคะในลักษณะอย่างนี้ราดไปเลยค่ะวางมือราดไปเลยแล้วเราก็คลุกเขาให้เข้ากันเราก็จะได้กาโนราที่แสนอร่อยนะคะแบบทำง่ายๆนะคะโดยที่ใช้แค่กระทะเท่านั้นนะคะเสิร์ฟคู่นะคะกับพวกโยเกิร์ตในมื้อเช้านะคะง่ายมากๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักให้เย็นแล้วจับใส่กล่องกันนะคะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกาโนล่านะคะสไตล์รักสุขภาพนะคะทำง่ายๆนะคะกับกระทะเท่านั้นนะคะสำหรับคนรักสุขภาพลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องรักสุขภาพด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ